วนทำเมนูขนมปังกระเทียมชีสท็อปปิ้งด้วยไข่กันค่ะเมนูอาหารเช้าง่ายๆที่ได้ประโยชน์แล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะก่อนอื่นเรามาทำซอสกระเทียมก่อนค่ะนำกระเทียมไปล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็นำมาปลอกเปลือกค่ะจากนั้นก็สับให้ละเอียดค่ะเสร็จแล้วพักใส่ถ้วยไว้ก่อนค่ะต่อไปเตรียมเนยค่ะใช้เนยอุณหภูมิห้องนะคะเป็นเนยนิ่มหรือเนยละลายก็ได้ค่ะจากนั้นผสมด้วยน้ำผึ้งมายองเนสแล้วก็กระเทียมค่ะตามด้วยออริกาโนหรือพาร์สลีย์อบแห้งค่ะจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะคนจนส่วนผสมเข้ากันดีเสร็จแล้วเราพักซอสกระเทียมไว้ก่อนค่ะต่อไปมาเตรียมขนมปังค่ะจะใช้เป็นขนมปังนุ่มนะคะแบบหนาค่ะใช้จำนวน4แผ่นนะคะทาเนยที่ขนมปัง2แผ่นค่ะจะเป็นเนยสดเค็มหรือเนยสดจืดก็ได้ค่ะทาให้ทั่วขนมปังนะคะจากนั้นนำชีสไปวางเลยค่ะนำชีสไปวางให้เต็มแผ่นขนมปังนะคะพอวางเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจาะรูขนมปังค่ะขนมปังอีก2แผ่นให้เราเจาะรูวงกลมแบบในภาพนะคะเพื่อที่เราจะใส่ไข่ลงไปค่ะเจาะเสร็จแล้วก็นำชิ้นขนมปังตรงกลางออกมาค่ะจากนั้นค่ะก็นำขนมปังนี้นะคะไปวางบนขนมปังที่เราวางชีสไว้ค่ะต่อไปเราจะทาด้วยซอสกระเทียมค่ะทาด้วยซอสกระเทียมบนขนมปังด้านบนให้ทั่วเลยนะคะขั้นตอนต่อไปเราจะใส่ไข่ค่ะโดยจะใส่ไข่แดงลงไปก่อนนะคะเพราะว่าถ้าใส่ไปทั้งฟองไข่ขาวอาจจะล้นออกมาค่ะจากนั้นก็หยอดใส่ขาวลงไปค่ะจากนั้นก็โรยด้วยพริกไทยค่ะตามด้วยเกลือเล็กน้อยนะคะปิดท้ายด้วยต้นหอมซอยค่ะโรยลงไปเล็กน้อยเพื่อเพิ่มสีสันชิ้นวงกลมที่เราเจาะไว้จะไม่ทิ้งนะคะทาด้วยซอสกระเทียมเดี๋ยวเรานำเข้าอบพร้อมกันเลยค่ะเสร็จแล้วนำเข้าอบได้เลยค่ะอย่าลืมวอร์มเตาไว้ก่อน 10-15 นาทีนะคะอบด้วยอุณหภูมิ170องศานะคะจากใช้ไฟบนล่างค่ะใช้เวลาอบอยู่ที่ประมาณ 10-12 นาทีนะคะถ้าต้องการให้กรอบมากๆก็อาจจะอบสักประมาณ15 นาทีค่ะเสร็จแล้วนะคะขนมปังกระเทียมชีสของเราท็อปปิ้งด้วยไข่ค่ะเมนูเริ่มต้นวันใหม่ด้วยอาหารเช้าที่เรียบง่ายมีประโยชน์แล้วก็อร่อยด้วยนะคะมื้อเช้าทานแค่นี้ก็อิ่มไปถึงกลางวันเลยค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะหากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ